ผมว่าความน่าทึ่งตลอดทั้งเรื่องของ Good Boy เนี่ยมันก็คือการที่เราได้เห็นเจ้าสัตว์สี่ขาอย่างมะหมาอินดี้เนี่ยแสดงอารมณ์ความรู้สึกออกมาทั้งความกลัวความเป็นห่วงเจ้าของออกมาในแบบที่เฮ้ยหมาแม่งเล่นหนังดีกว่าคนบางคนอีกมันเป็นหนังสยองขวัญที่ไม่ได้มีดีแค่จังหวะบรรยากาศที่แบบว่าเขาบิ้วเราตั้งแต่ต้นเรื่องยันจบเรื่องแต่มันมีหัวใจด้วยสำหรับคนที่รักสัตว์เลี้ยงแนะนำมากๆครับโอ้โคตรเก่งเลยว่ะน้องแบบสุดยอดมากครับผมก็แนะนำมากๆสำหรับ Good Boy มะหมาเห็นผีนะครับยังไงก็มารับชมกันได้นี่คือรสชาติใหม่ของหนังสยองขวัญที่คุณจะไม่เคยได้เห็นที่ไหนแน่นอนปกติเราเห็นแต่ว่าผีหลอกคนใช่ไหมอันนี้ผีหลอกหมาแล้วหมาเห็นผีสนุกครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมาดูกันได้กับ Good Boy มะหมาเห็นผีฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ Good boy, good boy.